นอกจากราคาเครื่อง iPhone แล้วนะครับเรายังต้องเสียค่าอะไรอีกบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับว่าผมซื้ออะไรไปบ้างตัวนี้ผมซื้อมาในราคา890 บาทเคสใส UAG 1890ฟิล์มไฮชิลตัวนี้นะครับราคา490 บาทกระจกกันรอยที่หน้าเลน790 บาททั้งหมดเนี่ยครับหมดไป 3,700 ตีเอาคร่าวๆก็ประมาณ 10% ของราคาเครื่องเลยอยากจะบอกตรงที่สักทีนึงนะครับว่ามันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มอีกเหมือนกันแล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเห็นว่ามันจำเป็นตอนที่จะซื้อยังไม่รู้ราคานะครับมีดูแบบออนไลน์ไปบ้างแล้วก็รู้ว่าที่นี่ลดราคาCasetify ก็จะแบบว่ามีลูกเล่นเป็นลายการ์ตูนมีลายน่ารักวัยรุ่นเท่ๆก็มีหลากหลายรูปแบบแต่ผมเลือกไปที่425เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับยูทูบเบอร์หลายเจ้าแล้วยูทูบเบอร์ที่ผมเห็นหลายๆเจ้าก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ผมติดตามอยู่ก็อยากอุดหนุนตอนแรกเข้าไปจริงๆใน425ผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับใน425เนี่ยเป็นช็อปที่ใหญ่เหมือนกันผมไปช็อปที่ Westviewก็พอเข้าไปพนักงานน้องๆดูแลดีนะครับแล้วก็มีแบรนด์หลายแบรนด์ให้เลือกมากแล้วก็มีเคสหลากหลายรูปแบบมากตอนนี้ให้ดูตัวเครื่องก่อนเครื่องโอ้โหอย่างเท่ซื้อเป็นเครื่องสีเขียวหัวเป็ดนะครับผมเรียกเขียวหัวเป็ดแล้วกันมันคือสีทิวซึ่งมันก็คือเขียวฟ้าน้ำทะเลอะไรประมาณนี้ครับแล้วผมก็ซื้อชุดแต่งเรียกว่าชุดแต่ง iPhone แล้วกันครับอย่างแรกเลยจริงๆอยากอวดอันนี้ก่อนผมชอบเจ้านี้เป็นพิเศษครับซึ่งนี่คือแรงบันดาลใจในการที่อยากได้ iPhone เลยนะครับเพราะว่าอยากจะพกโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็เอาพกแค่บัตรประชาชนแล้วก็พกบัตรเครดิตที่เราใช้ประจำอีกสักใบหนึ่งก็น่าจะพอแล้วสำหรับการออกไปข้างนอกหรือว่าไปใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างโอเคสำหรับผมจริงๆชอบเลยข้อดีของมันอีกอย่างคือมันสามารถดึงออกมาแล้วก็ติดแล้วก็เป็นฐานตั้งได้เลยพอมันอยู่บนการตั้งมันสามารถตั้งแบบนี้ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ชอบอีกอย่างคือมันก็ตั้งแนวนี้ได้ด้วยแล้วก็ตอนติดก็ดูแข็งแรงมากคืออันนี้ผมสามารถถืออย่างมั่นใจได้เลยว่ามันไม่หลุดง่ายๆนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันทำให้เครื่องเนี่ยหนาขึ้นอีกนิดนึงพอมันหนาขึ้นข้อเสียอีกอย่างคือเมื่อไหร่ที่จะใช้กับตัวสแตนที่เป็นตัวชาร์จนะครับตัวชาร์จลักษณะเนี้ยก็คือมันชาร์จไม่ได้ก็คือเวลาจะใช้ก็ต้องถอดมันออกก่อนแล้วก็เลือกสีมาที่แบบว่าตรงกับตัว iPhone ผมพอสมควรเลยก็คือสีผมเป็นสีทิวแล้วก็ใส่ MagSafe ที่เป็นเขียวเหมือนกันผมซื้อมาในราคา890 บาทนะครับก็มีตัวนี้1ตัวแล้วก็มันก็ทำให้เลยเถิดว่าถ้าอยากได้ตัว MagSafe นั้นถ้าใส่เคสก็ต้องเป็น MagSafe ด้วยเช่นกันตอนแรกผมไม่รู้ว่าจะเลือกแบรนด์ไหนดีแต่ว่าราคาของทุกๆแบรนด์ที่เป็นตัวเคสแบบ MagSafe เนี่ยราคาไม่ต่างกันมากตอนแรกผมมีเป้าในใจว่าถ้าไปจะซื้อตัวไหนตั้งใจซื้อเคสใส่แน่นอนเพราะว่าเลือกสีนี้มาแล้วก็ถ้าใส่เคสทั้งทีก็อยากโชว์สีของ iPhone ที่อยู่ข้างในอยู่เหมือนเดิมประเด็นที่2ก็คือว่าถ้าจะเลือกเคสสักตัวหนึ่งผมชอบเคสที่มีความหนืดเวลาจับแล้วหนืดนิดนึงเพราะว่านิ้วมือผมเนี่ยเวลานิ้วแห้งครับคือมันไม่ค่อยมีดอกยางแล้วเวลาหยิบโทรศัพท์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะหลุดมือง่ายถ้ามันไม่หนืดแล้วก็จริงๆมีหลายตัวที่รู้สึกว่ามันหนืดเหมือนกันแล้วก็ตัดสินใจไม่ถูกเดินวนไปวนมาดูหลายรอบมากก็มีหลายแบรนด์เลยที่เป็นเคสใสดีไซน์ดีแล้วก็ดูแล้วกันกระแทกดีไม่แพ้กันเลยในแต่ละแบรนด์นะครับแต่ว่าในหัวตอนนั้นก็คือจำชื่อแบรนด์ไหนได้ก็ตั้งใจเลือกแบรนด์นั้นซึ่งก็เป็นผลจากการตลาดของแบรนด์แล้วกันนะครับก็ผมก็เลยเลือกเป็น UAG แล้วก็ไปจับมาหลายตัวของ UAG แล้วรู้สึกว่าหลายตัวที่ผมไปลองจับดูแข็งแรงจริงแล้วก็แต่ว่าไม่เลือกตัวที่มันทำให้เครื่องใหญ่ขึ้นให้เครื่องมันเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้แต่ว่าก็ไม่ชินกับการไม่ใส่เคสซึ่งผมว่าทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันหมดคนที่ใช้ iPhone ผมเห็นน้อยคนมากที่ใช้ iPhone โดยที่ไม่ใส่เคสซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาในราคา1890ซึ่งจริงน่าจะแพงกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เหมือน425ตอนที่เข้าไปเขามีลด 10% อยากให้ดูอีกนิดนึงครับว่าตัวเคสเนี่ยเขาคว้านตัวที่เป็นต
ตัวที่เป็น Camera Control มาแล้วก็คือว่าผมสามารถปุ๊บกดเป็นกล้องได้เลยตัวปุ่มอื่นๆของเขาก็เป็นตัวซิลิโคนที่มันคลุมไว้หมดเลยนะครับทุกด้านแล้วก็ตรงเลนเพราะว่าตรงเลนเนี่ยเขาเป็นดีไซน์ของเขาที่ค่อนข้างสวยเพราะว่าเขาทำเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเขาทำเป็นสามเหลี่ยมให้ดูชัดๆอีกนิดนึงแล้วก็ตัวเป็น MagSafe เป็นสีขาวแล้วก็มีคำว่าUAG ข้างล่างนี้นะครับให้ดูข้างล่างอีกนิดนึงข้างล่างก็มีช่องที่เป็นไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงอยู่นะครับแล้วก็ช่องที่เป็น USB Type C ซึ่งตรงมุมนี้ก็สามารถใส่สายคล้องหรือว่าจะเป็นสายห้อยคออะไรอย่างนี้ก็ได้ทีนี้ตัวฟิล์มกันรอยเนี่ยอยากเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนิดนึงคือจริงๆผมไม่มีความรู้เลยตอนเดินเข้าไปในร้านเนี่ยคือรู้แค่ว่ามันมีฟิล์มประเภทไหนบ้างแต่ว่าด้วยความที่น้องๆหลายคนหรือเขาแนะนำว่าให้ติดเป็นฟิล์มกระจกเพราะว่าแม่กับน้องสาวเนี่ยเคยทำหล่นแล้วก็ฟิล์มกระจกแตกแต่เครื่องไม่หน้าจอเครื่องไม่เป็นไรเขาก็เลยแนะนำว่าถ้างั้นก็ซื้อฟิล์มกระจกสิจริงๆส่วนตัวผมชอบฟิล์มกระดาษมากกว่าอยากให้ดูนิดนึงเนี่ยอย่าง iPad ผมใช้เป็นฟิล์มแบบฟิล์มเนื้อกระดาษเลยเพราะผมก็ใช้ตัว Apple Pencil ค่อนข้างเยอะพอ texture มันสัมผัสกับกระดาษก็ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ไม่ชอบที่มีรอยนิ้วมือง่ายต้องเช็ดทั้งวันเลยผมเป็นคนหน้ามันแล้วก็พอมือไปโดนหน้าแล้วมาจับโทรศัพท์ก็มันรอยนิ้วมือที่เต็มไปหมดก็เลยคิดว่าไอ้ฟิล์มกระจกเนี่ยมันน่าจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายอันนั้นคือความเชื่อก่อนหน้านี้นะครับแต่พอมาเจอตัวเนี้ยก็ความคิดเปลี่ยนไปมีฟิล์มอีกประเภทหนึ่งที่ผมจะไม่เลือกเลยเด็ดขาดก็คือตัวฟิล์มที่เป็นฟิล์มเขาเรียกอะไรดีฟิล์มกันเสือกแล้วกันครับก็คือเขาปรับองศาของฟิล์มก็คือถ้าคนมองจากข้างๆมาก็จะไม่เห็นต้องมองตรงๆเท่านั้นถึงจะเห็นซึ่งผมว่ามันลำบากมากเลยเวลาผมถ่ายคอนเทนต์หรืออะไรที่ผมบิดกล้องนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ชะโงกหัวตามอะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นไม่ดีไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่แล้วก็การที่เวลาผมเปิดหน้าจอขึ้นมาเหลือบมองนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่เห็นเลยก็ต้องแบบเอามามองใกล้ๆอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นฟิล์มที่เป็นฟิล์มกันเสือกแล้วกันผมเรียกอย่างนั้นก็ไม่ใช่ทางเลือกผมเลยโทรศัพท์รุ่นก่อนๆของผมหลายๆตัวที่ผมใช้มาผมจะใช้ฟิล์มด้านเพราะว่ารอยนิ้วมืออย่างเดียวแต่ว่ามันก็ทำให้หน้าจอมันดูดรอปลงไปพอสมควรเลยก็คือมันจะดูแบบดูสีไม่สดซึ่งถนอมสายตาดีแต่ว่าก็ทำให้สีมันไม่สวยอีกตามที่เขาแนะนำมาผมก็บอกเลยเอาฟิล์มกระจกแล้วกันครับแต่ไม่ได้บอกแบรนด์เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีแบรนด์ในใจอยู่แล้วก็พนักงานก็ไปติดฟิล์มมาให้ซึ่งเขาก็เลือกเป็นตัวนี้ครับเป็นฟิล์มไฮชิลผมไม่รู้คุณสมบัติมาก่อนเลยนะครับจนได้กล่องมาเพิ่งมาเปิดดูวันนี้แหละก็คือความแข็งแรงระดับ 9H นะครับแล้วก็หนา 0.3 มิลซึ่งในเคสเนี่ยเขาก็บอกว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างเขาบอกว่า 9H นี่คือความแข็งแรงแล้วก็ Super Clear High Definition ก็คือบอกว่ามันเห็นชัดมันเหมือนมันไม่ได้ติดแล้วกันแต่ยังได้ความแข็งแรงอยู่อันต่อมาก็คือ Super Smooth and Perfect Anti Fingerprint อันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่ามาเห็นแล้วก็รู้สึกว้าวก็คืออยากให้ดูว่าอันนี้หน้าจอยังไม่ได้ทำความสะอาดหรืออะไรมากมายนะครับให้ดูก่อนใกล้ๆมันค่อนข้างไม่มีรอยนิ้วมือจริงๆผมมือมันนะเขาจัดการกับลายนิ้วมือที่เวลาสัมผัสเครื่องได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ในส่วนต่อมาเขาบอกว่าสัญลักษณ์ตรงนี้พวกขอบโค้งซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันคือโค้งแบบนี้มันคือความโค้งของจอที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงคือมันโค้งเข้ามาอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองถอดเคสนิดนึงนะครับอยากเห็นเหมือนกันนี่ผมถอดเคสให้ดูนะครับว่าเขาบอกว่ามันโค้งแล้วก็ cover ทุกมุมก็คือว่าถ้าดูลักษณะมันโค้งอย่างนี้นะครับก็คือมันโค้งลงอย่างนี้ก็คือโค้งลงไม่ได้หมายความว่าโค้งรับลักษณะนี้แต่เป็นการโค้งแบบลักษณะโค้งลงข้างเครื่องด้านนี้นะครับก็จะเห็นว่าไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมนะครับแต่ว่าก็อยากให้ดูว่ามันจะมีส่วนที่โค้งลงอย่างนี้นิดนึงนะครับ
โค้งลงอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลยังไงนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยก็คือรู้สึกว่าพอมันติดอย่างนี้ปุ๊บใส่เคสฟิล์มไม่ลอกผมอยากให้ดูอีกเครื่องนึงก็คือพอเป็นฟิล์มกระจกปุ๊บเวลาใส่เคสปุ๊บมันไม่เลิกขึ้นมันไม่ได้ทำให้แบบว่าเป็นรอยที่หลังจากใส่เคสเข้าไปผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอยากให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งเพราะว่าเคสมันทำให้ฟิล์มมันลอกแล้วเนื้อฟิล์มมันเป็นแค่เหมือนแผ่นสติ๊กเกอร์บางๆครับซึ่งไม่ได้เป็นมุมนี้มุมเดียวนะถ้าถอดมุมอื่นก็เป็นที่มุมอื่นด้วยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือประสบการณ์ที่ถ้าใช้ฟิล์มที่แบบบางๆปุ๊บก็จะเจอปัญหานี้เลยฟิล์มไฮชิลตัวนี้นะครับราคา490 บาทถ้าราคา490 บาทแล้วได้ฟีลลิ่งประมาณนี้ผมว่าอันนี้เป็นฟิล์มที่รู้สึกคุ้มค่านะครับนอกจากมันราคามันคุ้มค่าแล้วเขามีรับประกันด้วยนะครับแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าเขารับประกันแบบไหนบ้างแต่ว่าเบื้องต้นก็คือเหมือนถ้าฟิล์มแตกหรือว่าเป็นรอยอะไรเนี่ยก็คือเขาเคลมได้ณตอนที่ติดฟิล์มเสร็จผมติดฟิล์มที่ร้านเลยนะครับพอติดฟิล์มเสร็จปุ๊บก็พนักงานก็บอกว่าเดี๋ยวเขาลงทะเบียนให้เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าเขาลงทะเบียนผ่านตัวไลน์ก็คือเป็นของไฮชิลเลยแล้วเขาก็ลงทะเบียนรับประกันสินค้าให้แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนมาว่าเขาเริ่มรับประกันแล้วฟิล์มนี้เขารับประกันตรงนี้นะครับก็คือเขารับประกัน180 วัน180 วันก็คือ6 เดือนนะครับถ้าภายใน6 เดือนฟิล์มเป็นรอยหรือว่าเป็นอะไรเขาก็เคลมได้อันนี้ก็คือตัวฟิล์มกันรอยในราคา490 บาทบอกเลยว่าคุ้มค่ามากตัวต่อมาก็คืออันนี้ครับกระจกกันรอยที่หน้าเลนอันนี้เนี่ยตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะซื้อทำไมไม่รู้ว่าจำเป็นไหมด้วยนะครับก็คือไหนๆก็ใส่เคสอยู่แล้วเคสก็พอใส่ไปมันก็วางหรืออะไรมันก็ไม่ได้โดนหน้าเลนอยู่แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าควรจะซื้อไหมสำหรับตัวกันรอยที่หน้าเลนนะครับแต่ว่าพอเดินดูแล้วไปเห็นตัวจริงซื้อเพราะอะไรครับเพราะว่าสีมันเป็นสีเดียวกับตัว iPhone ที่ผมซื้อพอดีอยากให้ดูครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนิดนึงผมไม่แน่ใจเลยว่ามันติดไปแล้วหรือยังมันดูเป็นเนื้อเดียวกับตัวเครื่องมากเลยครับทำให้นูนมากขึ้นไหมผมว่าก็ไม่ได้ทำให้นูนมากขึ้นนะครับตอนแรกยังไม่ได้รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ว่าเดินไปเจอแล้วสีมันใช่ก็ตัดสินใจเอาแล้วกันแบบไม่รู้ราคาด้วยเพราะคิดว่าถ้าฟิล์มมันไม่กี่ตังค์ตัวอันนี้ก็น่าจะไม่แพงมากแต่ว่า ตัวกระจกกันรอยหน้าเลนส์กล้องเนี่ยผมไปโดนมาในราคา790 บาทซึ่งแพงเหมือนกันนะแพงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกนิดนึงครับพอพนักงานเขาติดให้เสร็จแล้วเขาก็มาบอกว่ามันไม่ได้มีฟิล์มแค่ตรงเลนส์กล้องนะมันมีส่วนอื่นด้วยก็คือตัวใต้เครื่องตรงนี้ตรงสายชาร์จตรงที่เสียบสายชาร์จตรงนี้ครับเขาจะมีฟิล์มติดให้ด้วยก็คือตรงสายชาร์จตรงนี้ครับเขาจะติดให้แล้วก็เหมือนมีอีกหลายชิ้นด้วยนะครับเหมือนมีอีก3 ชิ้นเลยถ้าเกิดเมื่อไหร่มันถลอกหรือว่ามันล่อนออกก็แกะแล้วก็ติดตัวใหม่ได้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับคิดว่าเป็นอย่างนั้นซึ่งตัวนี้ก็พอมารู้ทีหลังว่ามันต้องติดเหมือนกันนะไม่งั้น iPhone มันก็ถอดเสียบสายเนี่ยมีโอกาสถลอกได้เหมือนกันซึ่งรุ่นนี้ผมได้ยินข่าวมาว่าเครื่องเป็นรอยง่ายด้วยพอได้ตัวนี้มาก็รู้สึกก็มีความสุขขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้รวมเคสรวมฟิล์มกันรอยหน้าจอรวมตัวกระจกกันเลนแล้วก็รวมตัว MagSafe ที่เป็น Wallet ทั้งหมดนี้ผมโดนไปทั้งหมด 3,700 ก็แพงอยู่นะครับแพงอยู่แต่ว่าก็อยากใช้มันไปนานๆไม่อยากให้มันเป็นรอยแล้วก็เมื่อไหร่ที่ตัวใหม่มาเอาตัวนี้ไปขายต่อก็อยากให้ตัวนี้มันยังได้ราคาอยู่ก็คิดซะว่ามันคือการลงทุนสุดท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังว่านอกจากตัวเครื่อง iPhone แล้วเรายังมีพวกนี้แหละพวก accessory ต่างๆที่เราต้องซื้อใส่มันทั้งฟิล์มทั้งเคสซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะซื้ออยู่แล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยผมโดนไป
3,000 กว่าบาทตีเป็นมูลค่าประมาณ 10% ของราคาเครื่องเลยคุณอาจจะซื้อในราคาที่ถูกกว่านี้ได้ตามร้านอื่นๆตามร้านทั่วไปหรือสั่งออนไลน์มาจัดการเองอะไรเงี้ยครับสุดท้ายแล้วถ้าคุณอยากได้คุณภาพดีมีการการันตีมีการรับประกันทั้งหลายแหล่เนี่ยราคาก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับจริงๆผมไปดูเกือบทุกรุ่นของในช็อปเนี่ยก็ราคาไม่ได้ต่างกันมากในช็อปของ iPhone เลยก็ราคาประมาณนี้แหละครับคิดว่าถ้าซื้อทั้งหมดก็คงหมดไม่ได้ต่างกันมากสุดท้ายแล้วเพื่อนๆที่ซื้อ iPhone มาแล้วหรือว่ายังไม่ซื้ออยากจะบอกตรงที่สักทีนึงนะครับว่ามันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มอีกเหมือนกันแล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเห็นว่ามันจำเป็นมันมีตามรีเสิร์ชว่าทำไมคนไทยถึงเปลี่ยน iPhone รุ่นใหม่แล้วก็มีอยู่เหตุผลหนึ่งที่เป็นคนทำงานออฟฟิศที่เปลี่ยน iPhone เพราะว่ามันคือรางวัลของชีวิตเขาคิดซะว่ามันคือการให้รางวัลชีวิตเพราะนั้นถ้าให้รางวัลชีวิตแล้วมากักกับพวกแอคเซสซอรี่ต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกดีกับมันได้เนี่ยผมว่าก็ไม่เหมาะเท่าไหร่หรือว่าถ้าเป็นคนที่มีอายุขึ้นมาหน่อยรุ่นผมขึ้นไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยการเปลี่ยนโทรศัพท์เป็น iPhone รอบนี้เนี่ยคือการเปลี่ยนเพื่อให้ใช้งานได้นานขึ้นการใช้งานได้นานขึ้นหมายถึงความคุ้มค่าซึ่งอย่างที่ผมบอกผมเลือกตัว iPhone 16 ธรรมดาตัวเนี้ยก็คือเลือกเพราะความคุ้มค่าเช่นกันถ้ามีการปกป้องอย่างดีแล้วทำให้ความคุ้มค่ามันเพิ่มขึ้นเพราะว่าก็เหมาะกับการลงทุนครับสุดท้ายแล้วใครดูคลิปนี้ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับหรือว่าใครมีข้อมูลอะไรที่ผมพูดผิดไปอยากช่วยแก้ไขก็คอมเมนต์บอกกันได้ใครที่ยังไม่กด Subscribe ผมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครดูมาถึงตรงนี้ผมขอบคุณมากครับ